ยากจัง มึงคิดว่าไงมันจะไม่เด็กเราเนี่ยกลัวไซพุงอ่ะไปแล้ว โอเคเราไม่ต้องมาวาดเอง
แล้ว เป็นสีขาวมากอ่ะมันไม่ต้องใส่แมสนี่พี่เป็นไงเนี่ยมึงเล่าดิมึงเล่าไอ้นั่นดิที่มึงบอกมึงมีเวลาเปลี่ยนตัว น่าเล่นมากเลยอ่ะอันนี้ชัวร์ชัวร์มากชัวร์เฮ้ยเฮ้ยว้าวเอ้า เอ้ย ต่อหน้าต่อตา กับตาเลยอ่ะเฮ้ย เป็นจับแต่หมกกล้วยอ่ะเป็นตอนนี้สายตากูต้องไปที่ปูอัดเลย นั่นดิกินปูอัดกันได้ไหม